สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับแพนเตอร์อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะพาไปสำรวจโลกของสัตว์ตัวหนึ่งที่น่ารักและน่าสงสัยมากๆนั่นก็คือสล็อธหรือที่เราเรียกกันในภาษาไทยว่าตัวสล็อธนั่นเองครับแต่ถ้าจะให้พูดให้ตรงจริงๆนะครับสล็อธมันไม่ได้เป็นแค่สัตว์ตัวเล็กๆที่น่ารักที่แขวนตัวห้อยหัวบนต้นไม้อย่างที่เราคิดกันในปัจจุบันหรอกนะเพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของมันเมื่อ35ล้านปีที่แล้วสล็อธเคยเป็นยักษ์ใหญ่ที่ครองดินแดนทวีปอเมริกาเลยทีเดียวมันเป็นสัตว์ที่เดินบนพื้นดินขุดโพรงด้วยกรงเล็บที่แข็งแกร่งมากและที่น่าทึ่งมากก็คือบางตัวสามารถว่ายน้ำในมหาสมุทรได้ด้วยนะครับเรื่องราวของสล็อธมันทั้งน่าอัศจรรย์และเต็มไปด้วยบทเรียนที่ทำให้เราได้คิดถึงความเปราะบางของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปดูกันว่าสล็อธตัวเล็กๆที่เราคุ้นเคยกันในวันนี้มันมาจากไหนกันแน่ทำไมบางตัวถึงใหญ่โตเหมือนช้างและที่สำคัญคือทำไมยักษ์ใหญ่เหล่านั้นถึงหายไปจากโลกนี้เรื่องราวนี้จะพาเราดำดิ่งลงไปสู่โลกของซากดึกดำบรรพ์งานวิจัยล่าสุดจากนักวิทยาศาสตร์และอาจจะมีมูลสล็อธที่มีขนาดใหญ่เท่าส้มโอมาเป็นตัวเอกของเรื่องด้วยนะครับพร้อมกันแล้วหรือยังครับงั้นไปเริ่มกันเลยนึกภาพตามผมไปนะครับตอนที่โลกของเรายังไม่มีมนุษย์เกิดมาไม่มีเมืองใหญ่โตอะไรเลยไม่มีถนนหนทางสมัยที่ทวีปอเมริกายังเต็มไปด้วยทุ่งหญ้าใหญ่ป่าไผ่ที่ยังไม่มีใครไปแตะต้องและภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกหนาๆเวลานั้นนะครับสล็อธไม่เหมือนตัวเล็กๆที่เคลื่อนไหวช้าเหมือนที่เราเห็นในสวนสัตว์หรือในคลิปที่ไวรัลบนโซเชียลมีเดียเลยแต่ว่าเจ้าพวกมันบางตัวใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเมกาเทเรียมหรือที่นักวิทยาศาสตร์เรียกกันว่าสล็อธยักษ์เจ้าสล็อธยักษ์ตัวนี้มีน้ำหนักถึง 8,000 ปอนด์เลยหรือประมาณ 3,600 กิโลกรัมลองนึกดูนะครับช้างเอเชียตัวใหญ่ๆหรือหมีกริซลี่ที่ยืนตัวตรงได้สูงเกือบ3เมตรแล้วลองคูณขนาดนั้นด้วย5คุณก็จะเห็นภาพของสล็อธยักษ์ที่เดินต้วมเตี้ยมไปมาบนพื้นดินไม่ได้เกาะต้นไม้หรืออะไรเลยแต่กลับไปครองพื้นที่ในระบบนิเวศเหมือนเป็นราชาแห่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในยุคนั้นเลยครับที่มาของเรื่องราวทั้งหมดนี้เริ่มต้นมาจากงานวิจัยล่าสุดที่เพิ่งตีพิมพ์ในวารสาร Science เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2025 นี้เองครับงานวิจัยชิ้นนี้นำโดยดร. อัลเบโต บอสไคนีกับทีมนักบรรพชีวินวิทยาจากทั่วโลกเขาใช้ข้อมูลจาก DNA โปรตีนรวมถึงการวัดกระดูกจากซากดึกดำบรรพ์มากกว่า 400 ชิ้นที่เก็บมาจากพิพิธภัณฑ์ 17 แห่งทั่วโลกเพื่อที่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่าต้นไม้วิวัฒนาการหรือ evolutionary tree นะครับต้นไม้ต้นนี้ก็เหมือนเป็นแผนที่บอกเล่าเรื่องราวว่าสล็อธเริ่มต้นมาจากจุดไหนกันแน่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างแล้วก็ทำไมบางตัวถึงกลายเป็นยักษ์ใหญ่ในขณะที่บางตัวกลับเลือกที่จะอยู่บนต้นไม้แล้วกลายเป็นสล็อธตัวเล็กๆที่เราคุ้นเคยกันในวันนี้ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ35ล้านปีที่แล้วในช่วงที่เรียกว่ายุคอีโอซีนสล็อธก็เริ่มปรากฏตัวครั้งแรกในทวีปอเมริกาใต้ซึ่งตอนนั้นยังเป็นทวีปที่แยกออกจากส่วนอื่นๆของโลกเลยนะครับบรรพบุรุษของสล็อธน่าจะเป็นสัตว์ขนาดเล็กที่อาศัยอยู่บนพื้นดินอาจจะไม่ต่างอะไรจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กๆที่วิ่งไปวิ่งมาในป่าที่ยังบริสุทธิ์แต่พอเวลาผ่านไปสล็อธพวกนี้ก็เริ่มปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆบางตัวเลือกที่จะปีนขึ้นไปบนต้นไม้บางตัวเลือกที่จะขุดโพรงในถ้ำหรือแม้กระทั่งบางตัวลงไปว่ายน้ำในมหาสมุทรได้เลยด้วยนะครับทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องจริงที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบจากซากดึกดำบรรพ์และการวิเคราะห์ที่ล้ำสมัยเลยทีเดียวหนึ่งในตัวอย่างที่น่าทึ่งที่สุดของการปรับตัวก็คือเจ้าสล็อธที่ชื่อว่าทาลาซ็อกนัสนะครับเจ้าตัวนี้ไม่เหมือนสล็อธทั่วไปที่เราเห็นในป่าฝนเลยแต่มันเป็นสล็อธที่ปรับตัวให้ใช้ชีวิตในน้ำได้ด้วยลองนึกภาพดูนะครับสล็อธตัวใหญ่ๆที่มีกระดูกซี่โครงหนาๆเหมือนพยูนแมนนาทีหรือที่เราเรียกกันว่าวัวทะเลเจ้าตัวนี้จะลอยตัวในน้ำได้ดีมากและอาจจะดำน้ำหาอาหารในมหาสมุทรได้ด้วยนี่ไม่ใช่แค่การคาดเดานะครับเพราะว่านักวิทยาศาสตร์เจอซากของทาลาซ็อกนัสที่แสดงให้เห็นโครงสร้างกระดูกที่เหมาะกับการใช้ชีวิตในน้ำจริงๆมันเหมือนเป็นหลักฐานที่บอกว่าเมื่อ35ล้านปีที่แล้วสล็อธไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่บนบกหรือบนต้นไม้เท่านั้นหรอกแต่พวกมันกล้าที่จะทดลองอะไรใหม่ๆแม้กระทั่งการลงไปว่ายน้ำในทะเลเลยนะครับแล้วเรามาดูกันว่าทำไมสล็อธบางตัวถึงกลายเป็นยักษ์ใหญ่ได้ล่ะครับ
จากงานวิจัยของดร. อัลเบโต บอสไคนีที่เพิ่งตีพิมพ์ในวารสาร Science ปี 2025 เขากับทีมงานพบว่าสภาพแวดล้อมที่สล็อตอาศัยอยู่นั้นเป็นตัวกำหนดขนาดร่างกายของมันเลยทีเดียวสล็อตที่อยู่บนพื้นดินโดยเฉพาะในพื้นที่ที่แห้งแล้งหรือหนาวเย็นเช่นทะเลทรายหรือเทือกเขาแอนดีสมักจะพัฒนาร่างกายให้ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะรักษาความร้อนและน้ำในร่างกายไว้ได้ลองนึกถึงช้างหรือแรดในปัจจุบันที่ตัวใหญ่เพื่อช่วยให้รอดในสภาพที่ท้าทายสล็อตยักษ์ก็เหมือนกันเลยครับพวกมันมีขนาดใหญ่เพื่อให้ทนต่อสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปและบางครั้งก็เพื่อป้องกันตัวเองจากพวกนักล่าด้วยแต่ในทางกลับกันสล็อตที่เลือกใช้ชีวิตบนต้นไม้ต้องเผชิญกับข้อจำกัดที่แตกต่างออกไปเลยนั่นก็คือเรื่องของน้ำหนักถ้าคุณตัวใหญ่เกินไปแล้วพยายามห้อยตัวจากกิ่งไม้เล็กๆลองนึกภาพดูว่ามันจะเป็นยังไงแรงโน้มถ่วงจะไม่ยอมให้คุณอยู่บนนั้นนานแน่นอนดังนั้นแล้วสล็อตที่อาศัยบนต้นไม้จึงต้องมีขนาดเล็กและน้ำหนักเบาๆงานวิจัยบอกไว้ว่าสล็อตบนต้นไม้มีน้ำหนักเฉลี่ยแค่15ปอนด์หรือประมาณ7กิโลกรัมขณะที่สล็อตกึ่งบนต้นไม้อยู่ที่ราวๆ170ปอนด์และสล็อตบนพื้นดินพุ่งไปถึง750ปอนด์ขึ้นไปโดยเจ้าเมกาทีเรียมที่หนัก 8,000 ปอนด์เนี่ยเป็นตัวอย่างสุดขีดของสล็อตยักษ์ที่ครองพื้นดินในยุคนั้นเลยทีเดียวที่น่าสนใจก็คือการพัฒนาขนาดร่างกายของสล็อตไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับแต่มันเกิดขึ้นถึง3ครั้งในสายพันธุ์ที่แตกต่างกันเรียกได้ว่านี่คือการทดลองของธรรมชาติที่ให้สล็อตยักษ์เกิดขึ้นในช่วงเวลาต่างๆและในสภาพแวดล้อมที่ต่างกันไปแต่ละครั้งที่สล็อตตัวใหญ่ขึ้นมันก็สะท้อนถึงการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นในช่วง Middle Miocene Climatic Optimum เมื่อประมาณ15ล้านปีที่แล้วซึ่งเป็นช่วงที่โลกมีอุณหภูมิสูงขึ้นสล็อตหลายสายพันธุ์มีขนาดเล็กลงเพื่อให้เหมาะกับสภาพที่ร้อนขึ้นแต่พอโลกเริ่มเย็นลงในยุคต่อมาสล็อตบนพื้นดินก็เริ่มใหญ่ขึ้นอีกครั้งเพื่อรักษาความร้อนในร่างกายไว้หนึ่งในสิ่งที่ทำให้เรื่องของสล็อตยิ่งน่าสนใจก็คือการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ที่บอกเล่าเรื่องราวของพวกมันได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับลองนึกภาพตามผมไปนะที่พิพิธภัณฑ์สมิธโซเนียนในสหรัฐอเมริกามีมูลสล็อตที่กลายเป็นซากดึกดำบรรพ์หรือที่เรียกกันว่าโคโพรไลต์ขนาดใหญ่เท่าส้มโอเลยมันหยาบๆและเต็มไปด้วยเส้นใยพืชที่สล็อตกินเข้าไปตอนที่ผมอ่านเรื่องนี้ในบทความของดร. ซิลเวีย ปิเนดา มูนอสนักบรรพชีวินวิทยาที่เขียนเกี่ยวกับสล็อตใน Fossils ETAL ผมถึงกับต้องยิ้มออกมาเลยเพราะทุกครั้งที่มูลก้อนนี้ถูกส่งต่อให้ผู้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ได้จับดูทุกคนจะมีสีหน้าตกใจปนขำกลิ้งไปหมดครับมันเหมือนเป็นการบอกเราในว่าสล็อตในอดีตไม่ใช่แค่สัตว์ที่น่ารักอย่างเดียวนะแต่พวกมันทิ้งร่องรอยที่ยิ่งใหญ่ไว้ในประวัติศาสตร์ของโลกด้วยแล้วก็ไม่ใช่แค่มูลอย่างเดียวหรอกนะครับที่ทำให้เราได้รู้จักสล็อตมากขึ้นยังมีการค้นพบซากในถ้ำทะเลทรายหรือที่เรียกกันว่าถ้ำริมชายฝั่งเช่นถ้ำแรมพาร์ดเคฟในแอริโซนาที่นักวิทยาศาสตร์เจอกองมูลของ Shasta Ground Sloth ซึ่งเป็นสล็อตที่ชอบอาศัยในถ้ำในทะเลทรายมูลพวกนี้หนาและเยอะมากจนทำให้นักบรรพชีวินวิทยาในสมัยก่อนถึงกับงงว่ามันคืออะไรกันแน่แต่พอวิเคราะห์แล้วพวกมันก็บอกเล่าเรื่องราวของอาหารที่สล็อตกินซึ่งส่วนใหญ่เป็นพืชในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งนี่ก็เป็นตัวอย่างของความหลากหลายที่สล็อตเคยมีไม่ว่าจะเป็นสล็อตที่ขุดโพรงในถ้ำสล็อตที่ว่ายน้ำในทะเลหรือสล็อตที่เดินต้วมเตี้ยมในทุ่งหญ้าแต่แล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้สล็อตยักษ์เหล่านี้หายไปจากโลกคืออะไรกันล่ะครับนี่แหละครับที่เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นจากงานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน Science ปี 2025 นักวิทยาศาสตร์พบว่าการสูญพันธุ์ของสล็อตยักษ์ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในช่วง 130,000 ปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นสิ่งที่เคยถูกสันนิษฐานกันมานานแต่สิ่งที่ชัดเจนมากๆก็คือการมาถึงของมนุษย์เมื่อประมาณ 15,000 ปีที่แล้วมนุษย์ Homo sapiens เริ่มเดินทางเข้ามายังทวีปอเมริกาและหลักฐานจากซากดึกดำบรรพ์แสดงให้เห็นร่องรอยของการล่าและการแปรรูปสล็อตยักษ์ขนาดตัวที่ใหญ่โตของพวกมันซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเกราะป้องกันจากนักล่าตามธรรมชาติกลับกลายเป็นจุดอ่อนเมื่อมาเจอกับมนุษย์ที่มาพร้อมอาวุธและกลยุทธ์การล่า
ลองนึกภาพตามไปนะครับสล็อตยักษ์ที่ตัวใหญ่เท่าช้างเดินช้าๆด้วยขาที่แข็งแรงและกรงเล็บที่ยาวเหมือนมีดมันอาจจะดูน่ากลัวในสายตาของสัตว์อื่นๆแต่สำหรับมนุษย์ที่รู้วิธีใช้หอกและกับดักสล็อตยักษ์กลับกลายเป็นเป้าหมายที่ง่ายมากเลยเพราะมันเคลื่อนไหวช้าและตัวใหญ่จนยากที่จะซ่อนตัวหลักฐานจากแหล่งขุดค้นในอเมริกาแสดงให้เห็นว่ามนุษย์ในยุคนั้นไม่เพียงแค่ล่าสล็อตเพื่อเป็นอาหารอย่างเดียวแต่บางครั้งยังใช้กระดูกและหนังของมันในการสร้างเครื่องมือหรือที่พักอาศัยด้วยนะครับที่น่าสนใจก็คือการสูญพันธุ์ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในทวีปอเมริกาอย่างเดียวนะครับสล็อตในหมู่เกาะแคริบเบียนซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้ายที่รอดชีวิตมาได้นานกว่าพวกในแผ่นดินใหญ่ก็หายไปเมื่อประมาณ 4,500 ปีที่แล้วซึ่งตรงกับช่วงที่มนุษย์เริ่มเดินทางไปถึงเกาะเหล่านั้นเรื่องนี้ทำให้เราต้องย้อนกลับมาคิดว่ามนุษย์เราในยุคโบราณอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำลายระบบนิเวศด้วยซ้ำแต่การขยายตัวของเราการล่าสัตว์และการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมที่เราสร้างขึ้นมันส่งผลกระทบมหาศาลต่อสิ่งมีชีวิตที่เคยครองโลกมาก่อนหน้าเราแต่ในขณะที่สล็อตยักษ์หายไปจากโลกสล็อตตัวเล็กที่อาศัยบนต้นไม้กลับรอดชีวิตมาได้ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะครับคำตอบง่ายๆก็คือพวกมันตัวเล็กเกินกว่าที่มนุษย์จะสนใจล่าแล้วก็ที่อยู่อาศัยของมันอยู่ในป่าที่ยังคงหนาแน่นและยากต่อการเข้าถึงสล็อตตัวเล็กเหล่านี้ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของสล็อต2 นิ้วและสล็อต3 นิ้วที่เรารู้จักในปัจจุบันจึงกลายเป็นผู้รอดชีวิตที่เงียบงันแต่แข็งแกร่งในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปตอนนี้เราก็กำลังยืนอยู่ในจุดที่สล็อตยักษ์หายไปจากโลกแล้วครับเหลือเพียงร่องรอยของพวกมันในรูปของกระดูกโพรงที่พวกมันขุดและมูลขนาดยักษ์ที่กลายเป็นซากดึกดำบรรพ์แต่ในขณะที่สล็อตยักษ์อย่างเมกาเทเรียมหรือ Shasta Ground Sloth ต้องจบเรื่องราวของพวกมันลงเมื่อหลายพันปีก่อนสล็อตตัวเล็กที่แขวนตัวห้อยหัวบนต้นไม้ในป่าฝนของอเมริกากลางและใต้กลับกลายเป็นผู้รอดชีวิตที่เงียบงันพวกมันคือสล็อตสมัยใหม่ที่เราคุ้นเคยในวันนี้และวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูว่าสล็อตเหล่านี้ปรับตัวอย่างไรให้รอดมาได้จนถึงยุคของเราครับลองนึกภาพสล็อตสมัยใหม่ที่เราคุ้นเคยกันดีตัวเล็กๆขนสีน้ำตาลหรือเทาคล้ายๆพืชอย่างมอสตาโตๆที่ดูเหมือนจะง่วงตลอดเวลาและเคลื่อนไหวช้าๆจนบางครั้งเราต้องลุ้นว่ามันจะถึงกิ่งไม้ข้างหน้าได้เมื่อไหร่สล็อตสมัยใหม่มีอยู่6สายพันธุ์แบ่งเป็น2สกุลใหญ่ๆคือ Bradypus หรือสล็อต3 นิ้วและ Colobus หรือสล็อต2 นิ้วครับชื่อ2 นิ้ว3 นิ้วนี่ไม่ได้หมายถึงจำนวนนิ้วเท้าโดยรวมนะครับแต่หมายถึงจำนวนนิ้วที่มีกรงเล็บยาวที่แขนหน้าของมันซึ่งใช้ในการเกาะกิ่งไม้สล็อตเหล่านี้มีน้ำหนักเฉลี่ยแค่ 7-10 กิโลกรัมเท่านั้นซึ่งถ้าเทียบกับเมกาเทเรียมที่หนักถึง 3,600 กิโลกรัมแล้วมันเหมือนเปรียบเทียบหนูกับช้างเลยครับสิ่งที่ทำให้สล็อตสมัยใหม่น่าสนใจก็คือการปรับตัวที่แสนจะพิเศษของพวกมันครับสล็อตมีอัตราการเผาผลาญพลังงานต่ำมากๆต่ำกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วไปถึง 40-50% เลยทีเดียวพวกมันนอนวันละ 15-20 ชั่วโมงแล้วก็ใช้เวลากินใบไม้ผลไม้และยอดอ่อนซึ่งเป็นอาหารที่ให้พลังงานต่ำมากดังนั้นร่างกายของสล็อตจึงออกแบบมาให้ประหยัดพลังงานสุดๆลองนึกถึงการย่อยอาหารของมันดูสิครับสล็อตใช้เวลาย่อยอาหารนานถึง1 เดือนใช่ครับ1 เดือนเต็มๆเพราะกระเพาะของมันทำงานช้าเพื่อดึงพลังงานจากใบไม้ให้ได้มากที่สุดที่สำคัญคือสล็อตจะขับถ่ายแค่สัปดาห์ละครั้งเท่านั้นและทุกครั้งที่มันขับถ่ายมันจะลงจากต้นไม้ซึ่งเป็นภารกิจที่เสี่ยงมากสำหรับสัตว์ที่เคลื่อนไหวช้าแบบนี้อีกหนึ่งความพิเศษของสล็อตก็คือขนของมันครับขนของสล็อตไม่ใช่แค่ขนทั่วไปเหมือนที่เราเคยเห็นแต่มันมีร่องเล็กๆที่ให้สาหร่ายสีเขียวมาเกาะทำให้สล็อตดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้เป็นการพรางตัวที่ยอดเยี่ยมจากนักล่าอย่างเสือจากัวหรือนกอินทรีสาหร่ายเหล่านี้ยังเป็นแหล่งอาหารของแมลงบางชนิดที่อาศัยอยู่ในขนของสล็อตทำให้เกิดระบบนิเวศเล็กๆบนตัวสล็อตเลยทีเดียวนี่มันเหมือนสล็อตเป็นคอนโดเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตอื่นๆเลยครับแต่การที่สล็อตสมัยใหม่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ไม่ใช่แค่เพราะความสามารถในการปรับตัวอย่างเดียวงานวิจัยจากดร. อัลเบโต บอสไคนีกับทีมที่ตีพิมพ์ในวารสาร Science ปี 2025 บอกเราว่าสล็อตตัวเล็กเหล่านี้รอดพ้นจากการล่าของมนุษย์เมื่อ 15,000 ปีที่แล้ว
เพราะว่าพวกมันตัวเล็กเกินกว่าที่จะเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจสำหรับนักล่าแล้วก็ที่อยู่อาศัยของมันอยู่ในป่าที่ยังคงหนาแน่นและเข้าถึงยากสล็อตบนต้นไม้จึงกลายเป็นผู้รอดชีวิตในขณะที่ญาติพี่น้องยักษ์ใหญ่ของมันต้องล้มหายไปจากโลกสล็อตนี่มันสอนอะไรเราได้หลายอย่างเลยครับอย่างแรกก็เป็นเรื่องของการปรับตัวสล็อตแสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้อย่างน่าทึ่งไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาขนาดร่างกายให้ใหญ่ขึ้นเพื่อทนต่อความหนาวเย็นหรือการลดขนาดลงเพื่อใช้ชีวิตบนต้นไม้แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือเรื่องราวของสล็อตยักษ์ยังเตือนเราถึงผลกระทบของมนุษย์ต่อโลกใบนี้การมาถึงของมนุษย์เมื่อ 15,000 ปีที่แล้วและการสูญพันธุ์ของสล็อตยักษ์ที่ตามมาแสดงให้เห็นว่าเรามีพลังในการเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศได้อย่างมหาศาลและบางครั้งการเปลี่ยนแปลงนั้นก็เกิดขึ้นเร็วเกินกว่าที่สิ่งมีชีวิตจะปรับตัวทันในแง่ของการอนุรักษ์สล็อตสมัยใหม่ก็ไม่ได้ปลอดภัยไปเสียทั้งหมดนะครับถึงแม้ว่าพวกมันจะรอดจากมนุษย์ในยุคโบราณมาได้แต่ในปัจจุบันสล็อตบางสายพันธุ์เช่นพิกมี่ 3-toed sloth หรือสล็อต3นิ้วแคระและเมเนต 3-toed sloth หรือสล็อต3นิ้วที่มีแผงคออยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ภัยคุกคามใหญ่ที่สุดก็คือการตัดไม้ทำลายป่าและการค้าสัตว์ป่าโดยเฉพาะในพื้นที่อย่างโคลัมเบียและคอสตาริกาองค์กรอย่าง WWF กับ The Sloth Institute ในคอสตาริกากำลังทำงานหนักเพื่อช่วยเหลือสล็อตที่ได้รับบาดเจ็บฟื้นฟูที่อยู่อาศัยแล้วก็ปล่อยสล็อตกลับคืนสู่ธรรมชาติรวมไปถึงการวิจัยเพื่อให้เข้าใจสล็อตมากขึ้นและปกป้องพวกมันจากอันตรายต่างๆตอนนี้เรามาลองมองใกล้บ้านเรากันบ้างดีกว่าครับในประเทศไทยของเราสล็อตไม่ใช่สัตว์พื้นเมืองแต่เราสามารถพบสล็อตได้ในสวนสัตว์เช่นสวนสัตว์ดุสิตแล้วก็สวนสัตว์เปิดเขาเขียวในชลบุรีที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีสล็อต2นิ้วที่ชื่อว่าคุณแฟลชครับเจ้ามิสเตอร์แฟลชตัวนี้กลายเป็นขวัญใจของผู้มาเยี่ยมชมในช่วงโควิด -19 เพราะความน่ารักและการเคลื่อนไหวที่ช้าของมันที่ทำให้ทุกคนอดยิ้มไม่ได้คลิปของมิสเตอร์แฟลชกลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียเลยแล้วมันก็ช่วยให้คนไทยได้รู้จักสล็อตมากขึ้นด้วยซึ่งเป็นโอกาสดีที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ชนิดนี้โดยไม่ต้องเดินทางไปถึงอเมริกากลางหรือใต้เลยการได้เห็นสล็อตในสวนสัตว์อาจจะทำให้เรานึกถึงญาติห่างๆของมันที่เคยเป็นยักษ์ใหญ่เมื่อหลายล้านปีที่แล้วและอาจจะทำให้เราคิดถึงความสำคัญของการรักษาที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าเพื่อไม่ให้สล็อตสมัยใหม่ต้องเผชิญชะตากรรมเดียวกับสล็อตยักษ์ในอดีตถ้าจะให้พูดถึงความนิยมของสล็อตในวัฒนธรรมสมัยใหม่ผมต้องยกให้ตัวละครสล็อตในภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องซูโทเปียครับเจ้าสล็อตที่ทำงานในกรมควบคุมยานยนต์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือเหมือนกรมการขนส่งบ้านเรานี่แหละด้วยความช้าที่แสนจะน่าหงุดหงิดแต่ก็ขำกริ้งกลายเป็นที่รักของผู้ชมทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทยด้วยคลิปของตัวละครตัวนี้ถูกแชร์กันเยอะมากในโซเชียลมีเดียแล้วมันก็ช่วยให้ภาพลักษณ์ของสล็อตกลายเป็นสัตว์ที่น่ารักและมีเสน่ห์ในสายตาคนทั่วไปแต่ถ้ามองลึกๆลงไปเรื่องราวของสล็อตไม่ได้มีแค่ความน่ารักอย่างเดียวนะครับมันเป็นเรื่องราวของการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจากสล็อตยักษ์ที่เคยครองทวีปอเมริกามาสู่สล็อตตัวเล็กที่แขวนตัวเงียบๆในป่าฝนทุกก้าวของวิวัฒนาการของมันคือการทดลองของธรรมชาติและทุกครั้งที่เราค้นพบซากดึกดำบรรพ์ไม่ว่าจะเป็นกระดูกโพรงหรือมูลสล็อตขนาดยักษ์มันเหมือนเป็นจดหมายจากอดีตที่บอกเล่าเรื่องราวของโลกที่เราไม่เคยเห็นเราเดินทางมาถึงตอนจบกันแล้วนะครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปเล่าเรื่องสบายๆสไตล์แพนเตอร์ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้แพนเตอร์ด้วยนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ